ทั้งหมดนั่นเลยสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปภูทับเบิกนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์กับการเดินทางขี่มอเตอร์ไซค์ไปครั้งแรกนะครับ จากบางพีไปถึงภูทับเบิกก็ประมาณ400 กว่ากิโลนะครับ ก็มาดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ จะสวยเหมือนที่เขาไปไหมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จะเก็บบรรยากาศสวยๆมาให้นะครับ ถ้าบรรยากาศดีไม่มีฝนนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านขนาดนี้เราก็เข้าทางขึ้นภูทับเบิกแล้วนะครับจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมกันนะครับ